พี่นำส่งนะผมไม่ให้ตอบพี่ไปราคาเดซ่าหรือไม่ไม่ทราบเลยพี่โจดิท่านไหนครับท่านรถออกแล้วน่ะทานน่ะรถออกยังไม่มีรถหรอกพี่ไม่มีได้ไงแบบนี้เขาออกไม่ได้อยู่ที่เราเข้าไปจบนะจ๊ะเมื่อวานผมไปส่งกันที่ร้านน้ำคนคันไหนคันไหนคันนี้คันอ๋อชิระ8533ชิระ8533ลายเดียวเนาะพี่โจไม่ต้องบอกพี่นำส่งนะผมไม่ให้ตอบทีเมื่อวานก็เห็นยกเลิกก็60ดำเนินการเนี่ยหน้าโรงพยาบาลนะนั่นแหละง่ายสุดถ้าอาสาไปส่งเองมันมีปัญหาเยอะคุณแม่ใช่ไหมครับคุณแม่ของน้องไม่ใช่เป็นเจ้าของรถเก่งอ๋อจะออกมาแล้วครับดูแล้วมันว่างๆโล่งๆน้ำรถมันเยอะเด็กไม่ค่อยระวังเลยอันนี้วิธีนับ8533
ระ8533 วอ10ที่เกิดเหตุหน้ารพวิชัยยุทธเบื้องต้นจยกับนั่งบุคคล7ชาย1รายกู้ภัยพญาไท104ดำเนินการนำส่งรพใกล้เคียงก่อน ไปรพได้ทราบหรือไม่เป็น ไม่ทราบแต่รับแจ้งว่าจะนำส่งรพใกล้เคียง 3วชิระ8533ว10ที่เกิดเหตุว40หน้ารพวิชัยยุทธดูเดินตรวจสอบว15รถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ส่วนบุคคลบาดเจ็บชาย1รายกู้ภัยพญาไท004ช่วยเหลือบาดเจ็บชายและดังกล่าว25รพข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งวอรุ่นสูง0734ยาพารารถกู้ภัยรถนอพยาบาลเจ้ายาพารารถกู้ภัยรถนอพยาบาลว4เย็นอากาศซอย2ซอยเย็นอากาศ2ตรวจสอบว40บาดเจ็บเนี่ย 2เพื่อนว10ปฏิบัติการนะวิชาสุดเจ็บ35ชิระ80 533เป็น5-3เดือน 10แล้วเลิกวอ10ที่เกิดเหตุว40หน้ารพวิชัยยุทธเบื้องต้นจยกับนั่งบุคคล7ชาย1ราย60รับดำเนินการนำส่งรพใกล้เคียงเดือนเป็น5-3เดือนวันที่เกิดเหตุวอ10 15วิชัยยุทธว10 735